ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ทำมาดังกล่าวเลยนะคะกดเข้าไปนะจะขึ้นหน้าต่างหน้านี้มาเลยให้เราทำการเลือกไปที่ collection กดเข้าไปที่ collection จากนั้นให้เราทำการเลือก collection ที่เราต้องการเราจะเอาตัวนี้นะทุกคนถ้าลงในโคมนะทุกคนเพิ่มเป็นส่วนขยายให้ทุกคนสังเกตมุมขวาบนนะจะมีลูกศรขึ้นมาให้เราทำการกดไปที่ collection เลือก collection ที่เราต้องการแล้วกด add นะทุกคนสังเกตจะมีคำว่า success ให้เรากดเข้าไปตอนนี้เราได้ทำการโหลด collection ของ Among Us ทั้งหมดนั้นแล้วนะ